ขอป้าแมน1 ก้อนได้ปะคะใจดีอ่ะอ้วงอ่ะขอป้าแมน1 ก้อนนะคะเอ้ยหลอกกันอีกแล้วอ่ะโอ้โหหน้าแบบอ้วงขอป้าแมน1 ก้อนอ่ะอยากได้น้ำแข็งอ้วนไม่ให้เลยอ้วงไม่ให้ใครเลยเก็บไว้กินเองเหรออ้วนนี่เขาไปซ่อนตู้เย็นอ้วนเข้าไปทำไมออกมาซ่อนตัวในตู้ซอกเหรออ้วนออกมาตัวเราใหญ่ครับตู้เย็นแล้วเห็นไหมนั่นน่ะ